เราเป็นนี่ตะกี้นี้พอมองไปป้ามันเห็นไอ้หมีมันมองเห็นเขาพวกเพื่อนมันอยู่ข้างนอกมันวิ่งแต่เขาวิ่งแต่ก็ไปลื่นทลาด้วยไอ้หมีโอ้ยสี่ขาฟังสิน่ะสี่ขาไม่มีความหมายล้มไปด้วยกันหมดเลยเข้าใจไหมไอ้หมีมันล้มไม่เห็นเอาหมามาสอนคนมันวิ่งเห็นมันอดหัวเราไม่ได้นะตามันมองดูแต่เขาหนักมันไม่ได้มองดูที่มันจะลื่นวิ่งเพราะว่าลื่นไอ้หมีลื่นวิ่งลุกไปเลยเข้าท่าดีว่าไอ้หมีเราก็เข้าท่าดีนักว่าไอ้หมีนี่เวลาล้มแล้วลูกได้เร็วนี่ไอ้หมีก็ใจไหมไอ้หมีเรานี่เวลาล้มในลูกได้เร็วแต่พวกนี้ล้มนี่ไม่มีทางลูกพวกนี้ล้มไม่มีทางลูกสู้ไอ้หมีเราไม่ได้เอาว่าสู้ไอ้หมีเราไม่ได้ให้จำมาละให้เตรียมว่าไม่สู้ไอ้หมีได้เวลานี้เราแพ้